ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นสุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยหรือเรียกว่าเป็นพระเคราะห์โชคใหญ่จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินและได้ตำแหน่งที่มีกำลังสูงสุดในรอบจักรราศีหรือในรอบ12ปีส่วนพระเคราะห์อีก2ดวงที่ทำการโคจรย้ายราศีก็คือดาวพุธและดาวศุกร์จะได้ย้ายออกจากเรือนวินาศที่เคยให้ผลเสียกับดวงชะตามาทับกับลัคนาและให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมากในฐานะที่เป็นพระเคราะห์คู่ธาตุในช่วงที่ผ่านๆมาดาวศุกร์ได้โคจรอยู่ในเรือนวินาศได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทำให้เกิดความเสียหายกับชีวิตค่อนข้างจะมากนะครับไม่ว่าจะเรื่องการเงินการงานหรือความรักอีกทั้งยังโคจรกลุ่มอยู่กับดาวอาทิตย์เป็นแสงสว่างที่โคจรอยู่ในเรือนวินาศอันหมายถึงเรื่องของความลับอีกทางหนึ่งจึงเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องระมัดระวังความลับหรือข้อมูลส่วนตัวของตนเองจะถูกเปิดเผยแต่หลังจากวันที่17พฤษภาคมเวลา 7:54 นาทีเป็นต้นไปดาวศุกร์จะได้ทำการย้ายราศีออกจากเรือนวินาศเป็นการโคจรไปกุมอยู่กับลัคนาถือว่าให้คุณกับดวงชะตาโดยด้านหนึ่งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนจึงมีโอกาสมีไอเดียมีความคิดในการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตนเองการย้ายราศีของดาวศุกร์ในครั้งนี้ได้ไปทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระราหูซึ่งพระเคราะห์คู่นี้เรียกว่าเป็นคู่โชคลาภแบบฟุกๆซึ่งพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะคือความสำเร็จผลประโยชน์ต่างๆหรือแรงปรารถนาอันใดที่เคยมีความหวังก่อนหน้านี้มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้นะครับอีกทั้งดาวศุกร์ก็ได้กุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีที่ได้องค์เกณฑ์ทับกับลัคนาเรียกว่านระเอกเกณฑ์โดยดาวพฤหัสบดีเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานและเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรียกว่าจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ2เรื่องหลักนี้แต่จะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ประสบกับความสำเร็จพลิกผันไปในทางที่ดีในอนาคตได้โดยในเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมิถุนยังปรากฏว่ามีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและเป็นสัญลักษณ์ของความเหน็ดเหนื่อยเป็นบาปเคราะห์โคจรอยู่ณจุดนั้นแต่อย่างที่ทราบว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะกำลังโคจรในจุดที่ดีคือเป็นองค์เกณฑ์และจะได้ทำการโคจรเคลื่อนย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินในวันที่31พฤษภาคมเวลา 3:45 นาทีในครั้งนี้ทำให้ดาวการงานโคจรเข้มแข็งที่สุดในรอบ12ปีและจะมีการส่งอิทธิพลในด้านที่ดีไปถึงเรื่องของการเงินรายได้หรือสินทรัพย์อีกด้วยเพราะโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระดาวพฤหัสบดีนี้จะได้โคจรอยู่ในเรือนการเงินไปอีกเป็นระยะเวลาประมาณ1ปีเลยทีเดียวก่อนหน้าที่ดาวพฤหัสบดีจะทำการโคจรย้ายราศีดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนได้โคจรหลุดออกจากเรือนวินาศตั้งแต่วันที่27พฤษภาคมเวลา 4:57 นาทีทำให้กำลังวาสนาของชาวลัคนาราศีมิถุนมีความแข็งแกร่งมากขึ้นโดยในทางโหราศาสตร์ไทยดาวพุธกับพระราหูเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูกันเมื่อย้ายราศีแล้วได้ไปทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระราหูซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่พระเคราะห์ทั้งคู่ล้วนมีกำลังต้านทานกันอย่างแรงกล้านะครับเพราะเป็นเกษตราธิบดีด้วยกันทั้งคู่ก็พยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บางทีความคิดเห็นหรือการแสดงออกบางอย่างก็ไม่จำเป็นส่วนดาวอังคารก็กำลังโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะคือโชคลาภแต่ด้านหนึ่งดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องใช้ความขยันขันแข็งกระตือรือร้นและมีความกล้าตัดสินใจในการดำเนินการอันเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ในด้านต่างๆนะครับจึงจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่ามีพระเคราะห์อยู่2ดวงที่ทำการโคจรอยู่ในเรือนวินาศและอยู่ในเรือนมรณะนั่นก็คือดาวอาทิตย์และพระเกตซึ่งทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงกันดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนแห่งเกียรติยศชื่อเสียงความมีหน้ามีตาในสังคมเมื่อโคจรอยู่ในเรือนวินาศให้ระมัดระวังการถูกหมิ่นเกียรติการนินทาใส่ร้ายให้ความหรือแทงข้างหลังข้อมูลต่างๆจะถูกบิดเบือนไปจากความจริงและกลับมาทำร้ายชาวลัคนาราศีมิถุนได้นอกจากนี้ยังตีรวมไปถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วยนะครับให้ระมัดระวังอาการปวดหัวตัวร้อนหรืออันตรายที่เกิดขึ้นจากของร้อนเช่นไฟลวกน้ำร้อนลวกพยายามหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคลื่นความร้อนสูง
การใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าจะต้องมีความรอบคอบมีสติเป็นพิเศษอิทธิพลอีกด้านหนึ่งนอกจากปรากฏการณ์ที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีให้คุณเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินแล้วยังให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะดาวพฤหัสบดีด้านหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเมื่อโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนกระดุมพระก็จะหมายถึงการได้มีโอกาสพบเจอกับเนื้อคู่โดยชาวลัคนาราศีมิถุนมักจะเข้ากันได้กับชาวลัคนาราศีธาตุไฟซึ่งได้แก่ชาวลัคนาราศีธนูชาวลัคนาราศีเมษและชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็มีโอกาสได้รับโชคลาภมีผลประโยชน์ต่างๆที่มาจากคู่ครองหรือคนรักของเราสอดคล้องกันกับปรากฏการณ์ที่ดาวพุธและดาวศุกร์ย้ายราศีเข้าทับกับลัคนาเรียกว่าเป็นพระเคราะห์แห่งเมตตามหานิยมโดยเฉพาะเรื่องของการใช้คำพูดตามความหมายของดาวพุธชาวลัคนาราศีมิถุนจะบังเกิดมีปฏิภาณไหวพริบสามารถใช้คำพูดของตนเองให้บรรลุเป้าหมายได้การเจรจาต่อรองอันใดที่เกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่27พฤษภาคมเวลา 4:57 นาทีไปจนถึงวันที่31พฤษภาคมเวลา 3:45 นาทีจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงเพราะในลัคนาของชาวราศีมิถุนปรากฏมีทั้งดาวพุธดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีกลุ่มกันอยู่ล้วนให้คุณกับดวงชะตาโดยภาพรวมจากปรากฏการณ์พระเคราะห์ย้ายราศีในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนี้มีพระเคราะห์2ดวงที่โคจรโดดเด่นให้คุณเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือดาวประจำตัวเป็นดาวพุธทับกับลัคนาและดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าตำแหน่งมหาอุดการทำบุญสร้างกุศลตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยเพื่อเป็นการเสริมชะตากำเนิดอาจารย์เทน้ำหนักไปที่ดาวพุธมากกว่านะครับเพราะเป็นดาวประจำตัวโดยตรงและโคจรเข้าเกษตราธิบดีจะเป็นตัวต้านทานอิทธิพลร้ายจากพระราหูที่ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงกันการทำบุญในหมวดนี้ยกตัวอย่างเช่นการทำบุญใส่บาตรพระจำนวน17รูปซึ่งเป็นกำลังของดาวพุธหรือพระพุธในทางโหราศาสตร์ไทยการเป็นสื่อกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือถ้าทราบว่าที่ใดมีการสร้างบุญสร้างกุศลก็สามารถเป็นสะพานบุญและร่วมอนุโมทนาบุญการดำรงตนอยู่ในปิยวาจาการรู้จักใช้คำพูดให้เกิดเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านและประโยชน์สังคมการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางอุ้มบาทซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับดาวพุธในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะยิ่งมีความสูงส่งมีวาสนามีความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนามากยิ่งขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับดวงชะตากำเนิดซึ่งมีดาวพุธโคจรทับกับลัคนาตั้งรับการย้ายราศีของดาวพุธมีดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ตำแหน่งมหาอุดเช่นเดียวกับพฤหัสบดีจรหรือโคจรอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีในพื้นชะตากำเนิดก็ตามท่านที่ต้องการจะตรวจดวงชะตากำเนิดพร้อมๆกันกับการอ่านดวงจรในปัจจุบันหรือสอบถามเฉพาะเรื่องก็สามารถติดต่อทางดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับการสร้างกุศลเพื่อเป็นการเสริมดวงตามที่แนะนำไว้แล้วสามารถเลือกทำเอาตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับเมื่อทำแล้วให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาเดิมต่อกันคือยังจำกันได้หมดสัญญาต่อกันไปแล้วคือลืมเลือนกันไปเหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่รอบตัวหรือจะมาถึงตัวเราในอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกท่านอันได้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวที่เรานับถือแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้ง3รับรู้รับทราบเป็นพยานในท้ายนี้ก็ขอให้ความดีทั้งหลายที่ทุกท่านซึ่งกำลังรับชมคลิปนี้อยู่ได้สร้างไว้ดีแล้วจงมาส่งผลให้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ